Good morning Rise and Shine Chala Channel watching you ให้ดูข้างนอกนิดนึงนะว้าวเราอยู่ซิมิลันเรือลำนี้เราชื่ออะไรนะคะพร้อมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวไปถามใหม่ การเดินทางครั้งนี้ของเก๋นะคะเราใช้เรือส่วนตัวค่ะก็คือเรือ Princess นั่นเองเป็นเรือสัญชาติอังกฤษค่ะแต่จะบอกว่าไม่ได้มาเกาะซิมิลันเกือบ20 ปีแล้วตั้งแต่สมัยเด็กๆก็เลยอยากจะกลับไปดูซิว่าน้ำแม่งสวยใสเป็นดินแดนของสวรรค์อย่างที่เก๋เคยมีความทรงจำที่ดีหรือเปล่า This is gonna be my home for 4 days เตียงนอน walk-in closet ค่ะแองเกิลของกล้องยังถ่ายไม่เห็นเลย walk-in closet ตอนที่2อันนี้ห้องเบบีห้องหลานสาวหลานชายเก๋ขวามือนี่อีกห้องนึงนี่ห้องเดียวค่ะห้องเยอะนะตังเบสดื้อสาวเก๋ขออนุญาตนะคะโอ้โหโทษนะคะตู้วายใหญ่จากห้องน้ำเราเมื่อกี้ซิมิลันในภาษายาวีเนี่ยแปลว่า9มาจากการรวมของเกาะเล็กเกาะน้อยเข้าด้วยกันเนี่ยถ้าเกิดเก๋ไม่เสิร์ชดูเนี่ยไม่ทราบเลยนะคะมีหน้าเจ้าหน้าที่อุทยานเรียกเกาะ8เกาะ6เกาะ7โอ้ยลูกโอ้ยมาแล้วเต้าใหญ่มากอ่ะเขากินอะไรอะคะเขามีชื่อไหมคะพี่บุญมีครับบุญมียังไงย่าเก๋ลองสิเรากลับไปเรือให้ผักวันนี้โชคดีมากเราเจอเต่าด้วยอ่ะวิถีชีวิตเขาอยู่บนเรือทำยังไงกันบ้างไปถามเชฟซิว่าเราทานอะไรเชฟค่ะวันนี้ดินเนอร์เราทานอะไรดีคะเชฟแอนจะเป็นบาร์บีคิวเนื้อดูสิใช่บาร์บีคิวเนื้อมีสลัดแล้วก็กลิ่นหอมมากเลยอ่ะมีเจแปนิสเคอรี่ด้วยอยากให้ทุกคนได้ดูตู้เย็นของเรามากนะคะขอโทษ3 วันนี่เราซื้อสเปียร์มาแบบ3 วันดูบรรยากาศหลังเรือเราสิคะนี่เรือเล็กเรายกขึ้นมานะวิลเลียมเนี่ยดูปลาดิไปไหนครับเก๋ไปเกาะ8ค่ะนี่หลานสาวเก๋เจสซี่ค่ะตื่นเช้ามาแปรงฟันล้างหน้าปั๊บกินไม่ทันอาบน้ำเลยเปลี่ยนชุดว่ายน้ำโดดลงเรือผ่านเกาะ8เลยเราจะอยู่บนเรือเนี่ย4 วัน 3 คืนแล้วเราก็จะไปต่อที่วิลล่ายามูเรือเรามีสีน่ารักดีอ่ะเขาบอกว่ามาซิมิลันเนี่ยคนส่วนมากเขาจะมาดำน้ำนะคะว่าใต้น้ำเนี่ยสวยกว่าบนบกอีกแต่ว่าเก๋กลัวปลาเดี๋ยวจะพร้อมอยากลงไปดาวอีกจะเอากล้องให้พร้อมลงไปนั่งเรือต่อประมาณอีก1 ชั่วโมงก็ถึงจุดชมวิวเรือใบหรือว่าหินเรือใบนั่นเองต้องถือว่าเป็นจุดสูงสุดของซิมิลันแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยหินเมื่อสักครู่ที่เหมือนจะตกลงมาเขาเรียกหินเรือใบนะคะเราจะเจอนกชาปีไหนกับตะกรวด Ready for the hike Yes นี่คือจุดท็อปสูงสุดแล้วนะคะดูความใสของทะเลจากมุมนี้สิคะใสปิ๊งมากเลยอย่างน้ำในขวดเลยอ่ะOkay second day on board we're having lunch and then we have a new chef ทำอะไรอยู่ครับเนี่ยกุ้งแม่น้ำย่างค่ะลองเล่าให้ฟังที่ใส่อะไรบ้างครับมีเนยมีหัวหอมมีพริกไทยมีเกลือนะคะเห็นไหมเราสับเห็นไหมแล้วมีอะไรอีกครับเกลือพริกไทยเป็นไงคะกุ้งย่างฝีมือเก๋ค่ะมือเก๋เหรอไม่เก๋เหรอใช่ค่ะจริงเหรอครับแล้วนี่นี่เราก็นอนแค่นี้ได้เวลานอนกลางวันแล้วค่ะมันอยู่อนุบาลมากเลยผู้โดยสารฟู่เรามีโชเฟอร์ใหม่นะคะเราขึ้นเกาะกันเกาะที่2เมื่อเช้าเราไปเกาะ8ใช่ไหมคะขึ้นฝั่งได้ปิกนิกได้แต่เอาอะไรมาแล้วก็เท่ากับเรือของเราเมียทิ้งอะไรไปบ้างหรือเปล่าไม่มีเมียทิ้งหัวใจรักซิมิลัน ลานข้าหลวงหาดหน้าพอเดิน5 นาทีเดินข้ามไปเนี่ย
เราไม่นั่งนิ่งๆเลยใช่ไหมพี่แพรเราต้องเดินใช่ไหมแค่คิดก็เมื่อยแล้วมาดูใส่ชุดน้ำเดินป่าดูคุณสามีก็ให้เดินนะ500 เมตรเลยเหรอไม่ใช่270 เมตรเฮ้ยยูทะเลอีกฝั่งนึงอะต้นไม้ต้นนั้นเหมือนในมุมเลยสวยมากค่ะซิเบลามีทั้งหมดกี่เกาะคะ9 เกาะนี่เราอยู่เกาะ4นะเมื่อเช้าเราไปเกาะ8ถูกไหมคะใช่แล้วคุณทำอะไรอยู่คะเอาลิ้นตักลงเหรอคะกินกาแฟแล้วก็นี่เลยค่ะแอปพลิเคชัน Space Mobility Mini เป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่งนะคะโดยการ stretching an experiential level but by recognizing it by knowing it we're more likely to notice the resistance when it arises วันสุดท้ายแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นฝั่งนะคะเราจะมีลูกเรือเล็กนะคะนี่บริเวณหลังเรือขึ้นฝั่งแล้วนะคะจากซิมิลันนะคะแล้วตอนนี้เราอยู่ที่โคโมพอยยามูนนั่นเองค่ะสวยมากๆเลยเราจองวิลล่ามานะคะหลังที่7 100แล้วก็7ตอนแรกนี่ทำไมชื่อที่นี่เนี่ยเป็นชื่อภาษาแบบแปลกๆแล้วก็นึกว่าเป็นของคนต่างชาติเปล่าเลยค่ะยามูเนี่ยเป็นภาษาแบบภาษาลายูนะคะเขาเรียกว่าแหลมยามูเพราะว่าโรงแรมที่นี่ตั้งอยู่บนแหลมยามูนั่นเองก็เลยกลายเป็นโคโมพอยยามูภูเก็ตค่ะเรามากัน6 คนนะคะห้องดูทีวีอยู่ที่เดียวไม่ต้องไปไหนเลยสวยจังเลยทุกอย่างสีขาวหมดเลยห้องน้ำมีห้องเมดด้วยอ่ะใครแอบเปลี่ยนมาส่วนใครที่ชอบทำกับข้าวนะคะฟูลออปชั่นมากเลยนี่เป็นหัวเตาแก๊สด้วยนะเตาอบและทุกอย่างพร้อมอาบน้ำเสร็จแล้วสดชื่นมากเลยน้ำแรงสุดๆก็บอกว่าโรงแรมชั้นดีนี่นะน้ำแรงแอร์เย็นสบายที่นอนหมอนนุ่มสะอาดแค่นี้สุดยอดแล้วที่นี่มีครบมากเลยแบบโคโมพอยยามูพร้อมอยู่ไหนครับ I'm here โอ้โหสบายมากชิลมากอุ้ยพร้อมตัวแดงมากเลยครับดูหนังด้วยกันไหมเอาครับมูวี่ไนท์เช้านี้เราเนี่ยตื่นเช้าหน่อยเพราะว่าจะบอกว่าเรากินนอนแต่ว่ารีพีทสลีปตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะคือแบบโคโมพอยยามูเขาจัดให้เกียรติเป็น private class เล่นกับคุณท้อง2 คนโคโมชัมบาร่าโอ้ยสวยจังเลยทางเข้าที่นี่นะคะจะเป็นแนวแบบกระเบื้องสีฟ้าขาวให้ความรู้สึกกับดับคลื่นน้ำทะเลว้าววิวสวยมากคุณคะโยคะคลาสเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณครูพึ่งมากๆนะคะครูคะขอบคุณมากๆค่ะยังโซเชียลดิสแทนซิ่งอยู่ได้เวลาทำสปาแล้วค่ะโหชีวิตดีมากเลยอะเล่นโยคะทานอาหารเช้าว่ายน้ำพักที่ห้องนอนแล้วก็นี่กลับมาทำสปาต่อไปดูกันดีกว่าจะทำอะไรบ้างนี่เป็นห้องทิพย์เลยนะคะขอบคุณค่ะห้องสวยจริงๆเลยว้าวมากเลยค่ะน้องแพนให้เลือกน้ำมันนะคะน่าสนใจทุกอันเลยอ่ะสามารถลองกลิ่นได้เชลเตอร์กลิ่นแรกนะคะคามนะคามจริงชอบซิกเนเจอร์ของที่นี่เป็นกลิ่นแชมพูชาวเจอกำลังจะทักเลยว่ากลิ่นเหมือนชาวเจอในห้องน้ำมากเลยไปทำแต่นี้ออกถ้าเกิดคนชอบกลิ่นต้องแบบฉุนๆสตรองนิดนึงเนอะเมื่อกี้ดูจากชื่อนะเกดชอบชื่อ Purify แต่ไม่รู้ว่าเกดจะชอบกลิ่นไหมกลิ่นสะอาดจริงๆค่ะ Purify มาสุดท้าย Shelter ใบกะเพรานะคะจะเป็นไม่รู้สึกกะเพราเลยอันนี้ก็หอมค่ะเดี๋ยวเขาต้องขึ้นเตียงนวดแบบนี้แล้วนะ
เขาก็จะโปนิดนึงเขาต้องขอปิดกล้องนะเดี๋ยวนวดเผื่อทุกคนแล้วกันนะคะ90 นาทีสดชื่นแล้วและนี่แหละส่วนหนึ่งของแบบว่า relaxing day ของเก๋ค่ะไปต่อกันดีกว่านะเอามากค่ะ100 เมตรพอดีมีสระเด็กสระผู้ใหญ่เมื่อเช้าเดินอยู่ค่ะข้างบนกลับจากสปามานะคะที่นี่มีกิจกรรมสำหรับแฟมิลี่ดูหลานสาวคนสวยของเก๋ทำคัพเค้กเหรอเทซี่ใช่ค่ะเฮนติ้งนี่ร้านบีบครีมแล้วนาเก๋ใส่นี่ให้มาเก๋ขอเอาแบบนี้อันนึงนะนาเก๋ทำแบบอ้วนๆอันนึงนะซี่นะใช่2 ถ้วย50 บาทค่ะ กิจกรรมยามไนท์ไทม์ของเก๋กับหลานสาวสิสวยเก่ง เห็นไหมดูดิงานศิลปะมีเส้นเลือดในตาด้วยนะ ตาแดงเจซี่ผลงานของเราค่ะ วันสุดท้ายต้องกลับกรุงเทพแล้วค่ะเป็น2 วัน 2 คืนที่เต็มอิ่มมากเลยกับวิวแบบนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะใครดูแล้วกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้เก๋ด้วยนะคะคลิปหน้าเก๋จะไปไหนแล้วก็อย่าลืมนะคะห้ามพลาดค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า subscribe นะคะกับเก๋อแกที่ชลดา Channel นะคะ